เลขหกใช่เขาเพิ่งจุดเนาะพี่ว่าไหมคะใช่16หรือเปล่าเนาะใช่อาจจะเป็น16ก็ได้เนาะยายเลขทูปมันม้วนเป็นเลข6นะยายใช่เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะคะเขาเพิ่งจุดไปนั่นนี่นี่เนาะพี่เนาะใช่ใช่เนี่ยคนเข้ามาก่อนเขาจุดก่อนค่ะอันนี้ก็เป็นเลข1อยู่แล้วเนาะหนูคิดว่านะเพราะว่าเลขทูปม้วนอ่ะม้วนก็เป็นเลข6 2ตรงนั้น 61 16 1991ก็ได้6กับ1ตัวเดียวกัน2ตรงนั้นเลข2มายายจ้าไหนตรงไหนคะยายเลข2ตรงนี้บ่ยายเนี่ยคือม้วนอันที่ม้วนวะอ๋อที่ม้วนอันที่ม้วนเป็นเลข2โอ้ยายมองเป็นเลข2 21โอ้ยายบอกว่า21เด้อซื้อไปหลานซื้อไปเด้อหลานเด้อยายบอกว่าอย่างนี้นะคะทูบที่ม้วนนะแล้วแต่คนจะมองเห็นนะคะยายก็มองเห็นเป็นเลข2 21นะยายแต่ว่าอันไหนเนาะยายพูดเลยยายเห็นตัวไหนเนาะโอ้ยายเห็นเป็นเลข2ทูบเอาง่ายเนี่ยก็ง่ายคือข้างห้าข้างไปโอ้ยแต่ก็มันก็เอาไปเลยจำเจ้าเก่าเจ้าเลยเชียร์เลยกลางงาบของยาต้นกล้าคุณยายเอาไปขยายบ่ค่ะเอารูปไปขยายยายเอาไว้ที่ไหนคะที่บ้านบ่ค่ะโอ้ยายก็มีรูปหลวงปู่สวงด้วยนี่ขังรูปมือหัวให้ยายโอ้หลวงปู่ได้รูปหัวให้ยายด้วยองค์ที่ยังพายจ้ะเป็นความบังเอิญตอนหลวงปู่ยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะยายมากองข้างสะพายยามกองข้างสะพายยามตอนท่านสะพายย่ามนั่นแหละตอนนั้นท่านยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหมคะโอ้ได้รูปหัวให้ยายด้วยมือข้างอ่อนแสดงว่ายายนี่แข็งแรงมากเลยเนาะก็ยายก็งับคือสร้างข้าวชีวิตนะงับคือเพราะว่ายายก็รอดตายเพราะท่านโอ้ยายรอดตายเพราะท่านช่วยชีวิตยายเพ่งขับกระดูกหมอให้วัวขาคือบ่งยายไม่ไป5 ถึง 9กลางยางยายมาบวกไปพักงายายหายเลยจ้ะหายจ้องทุกวันโอ้ยายมาจากไหนนะคะเมื่อกี้ยายบอกว่ายายมาจากไหนนะคะยายมาจากภูสิงห์ยายอยู่คนกำบลยงปูข้างอยู่กำบลพายพักงากับยายอยู่กำบลห้วยกึกชูยายติ๊กชูเนาะติ๊กชูห้วยกึกชูกำบลอำเภอภูสิงห์ค่ะหนูเคยไปอยู่จ้ะคุณยายวัดไทยพัฒนาคุณยายอายุเท่าไหร่เนาะค่ะคุณยาย63 ปีได้เจอกับหลวงปู่ด้วยหลวงปู่รูปหัวให้ตอนท่านยังมีชีวิตอยู่เนาะยายเคยเจ็บป่วยไหมคะยายไม่เคยเจ็บป่วยเนาะเพราะว่าถ้าคนไหนท่านไหนที่ว่าโดนหลวงปู่รูปหัวหรือว่าจับคนนั้นจะแข็งแรงวางยายก็เรือเบือกข้างเบือกคือสายเขาเรียกครั้ง5 ครั้งไปจ้ะครั้งเต็มยายก็จะถ้ามีเวลายายก็จะแต่งขัน5ขัน8ที่บ้านยายก็ปฏิบัติทุกวันใช่ไหมคะไม่ทุกวันหรอกเพราะวันพระช่วงมาวังพระยายวางไงยายลำบากมากยายก็ขาคู่เลยยงปูเลยถ้ายายไม่ค่อยลำบากยายก็รีบกันจ้ะยายเคยมาไหมคะวัดบ้านนกไม่เคยมาเนาะยายไม่เคยรู้ป่ะว่ามีหลวงปู่ตรงนี้ไม่เคยเนาะเพราะว่าหลวงตาเปาไม่เคยบอกหนูก็ไม่รู้เหมือนกันครั้งก็ไปบ่อยมีองค์การคือมองอ่ะหลวงตาเปาเนาะเรียกง่ายๆหลวงตาเปาโอ้ยายเคยได้โชคได้ลาบกับหลวงปู่ไหมคะยายยายไม่ค่อยคงเล่นหรอกยายก็ยายไม่มีสกังหรอกโอ้ยายไม่ใช่คนเล่นมาด้วยกันกี่คนคะยายมา3 คน3 4กับคงขับอก5 6 7 8พระ4 องค์
พอรู้ข่าวว่าหลวงตามรณะเนาะ ก็เลยมา ข้างเป็นขนาดกระโมงข้างก็คืนข้างเมือง อ๋อ เพราะว่าข้างเคยไปก็บ้างข้างก็อยู่งง บอกอ๋อบ้านของหลวงตาเปาเป็นคนที่ไหนนะคะ เป็นคลองอำเภอกูขังเขาอยู่บ้านสมบูรณ์นะ ขุขันบ้านสมบูรณ์ แต่ว่าท่าน ข้างออกง้างแล้วงุ่งข้างไปข้างวัดที่เขาแกงก็จนเป็นวักเป็นวาคือข้างเยอะอยู่ก็ง้างก็ข้างก็สงสัยเยอะงอก็งองอข้างสงสัยข้างมาอยู่เขาแกงข้างก็มาสร้างที่นี่มั้ง แกก็เป็นคำมาคู่แกก็เดิน จ้ะยายเนี่ยแข็งแรงมากๆเลยเนาะ อืม ได้เจอกับหลวงปู่สวง อืม แล้วก็หลวงปู่ก็ลูบหัวด้วยอ๋อช่วงนั้นก็ยายอายุเท่าไหร่คะตอนนั้น ก็อายุเท่าไหร่ก็ยืมเยอะงอย ยังตัวเล็กๆบอกค่ะ ๆไม่เยอะก่อน เป็นหนุ่มแล้วเป็นสาวแล้วเป็นสาวเลยเนาะ อายุก็เก้าเลยว่ะ อ๋อได้ลูกได้เต้าเลยเนาะ ก็ยงปูข้างก็บางทีข้างก็ใส่ไอ้ข้างเกิงงานคางนะบางทีข้างก็ใส่สบงเก่าๆขักขาก อืม บางทีข้างก็ใส่ไอ้ผ้าขาวขัก จ้ะ ขากำ อืม บางคนก็กลัวใช่ไหมคะ แต่ยายกลัวไหมคะอ๋อยายไม่กลัวเนาะแสดงว่ายายนี่มีบุญเนาะยายเนาะหลวงปู่ท่านรู้ ท่านก็เลยจับหัว ข้างเขาเรียกเทวดาเดินดีข้างมีชีวิตจริงๆเพราะว่ายายนะคุณหมอให้ยายไปอุบลนะ เอาเม็ดออกก็ยายเพราะว่าฟังไม่ชัดเลยยาย คุณหมอ หนู ให้ อยาก ยา ฟั ย ง ไปอุบล จ้ะ นี่เข่งขับกับลูกยายก็ว่าไม่ไปก็มีเพื่อนว่า5-9กันยางเพราะว่าอยากวางยะสังขารข้างยายก็ไปคุกปีไปบวกคุกปีไปอยู่ทีนี้พอมากกอะไรโควิด จ้ะ ทีนี้ก็ไม่ได้ไป2 ปีแล้วไม่ได้ไป ยาย แต่ไป ว่า คำบุ้งอยู่ ยายว่าอะไรนะหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน เทวดาเล่นดิน เทวดาเรื่องดินไม่ใช่เรื่องดินเรื่องดิน จ้ะท่านเคยทำปาฏิหาริย์ให้ยายเห็นไหมคะ เคย เคยใช่ไหมคะทำยังไงบ้างคะยาย อ้าวก็ยายกระกายช่วงนั้นยายไปบวกกับข้างคือฝ่ายผักงาน จ้ะ คือยายอ้วกยายอ้วกยายข้างปากยายข้างคือเขาก็เอายายเข้าไปที่สะเกตยายกระกาย จ้ะ เขาคงไอ้คืออยู่อะไรมาไอ้อะไร อ ข้อ อกซิ ไอ้ เจน เขาก็ อ อัน อก นี้ ซิเจ นะ นยัดเข้าไปในปาก ยายก็ว่าหลวงปู่มึงอ่ะคือมึงเอาเครื่องแกมึงเกี้ยงอ่ะข้างง่ายยายไง โอ้ เพราะว่ายายแกเอาแขนเอาขาครึ่งไม่ได้แล้ว จ้ะ อันนี้พูดถึงว่า10 ปีที่ผ่านมานะ 10 ปีที่ผ่านมา ทีนี้แล้วจะให้ให้เขาใส่จริงๆบ่มันมีปาฏิหาริย์กับยาย อืม ขนาดเขาเอาไปใส่ไว้กับคงที่อันนี้แก้กอกอ่ะบนแถว จ้ะ กลายว่าเอ้าแล้วทำไมกล้องอย่างนี้ก็ว่าอย่างนี้หลวงปู่แล้วจะให้เขายักเขาอะไรจริงๆบ่เอาว่าไง จ้ะ ไม่มีว่ายังมายมองมาก็นี่ก็เหมือนกับอะไรข้าวยายไงคุกคับเต็มกลัวเลยคือนี่ลุกนั่งเลย โอ้ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์หลวงปู่ ทีนี้หมอเขาก็คงอะไรมาอ้าวยายหายแล้วตอนนั้นตอนที่ยายว่าเดี๋ยวเอาไอ้สายยัดเข้าไปในปากยายรู้สึกตัวไหมคะตอนนั้น เขายังไม่ได้ยัก จานนั่นแหละใจ เขา ใจ กำ ยั ลั ก ง ษ์แล้ เอา ว ไปจากคูขิง โอ้ ก็เอาเข้าไปที่ห้องไอ้มีกระคงไปแกกอกอ่ะทีนี้ยายก็ว่าเอายงกูจะให้คำอย่างนี้บ่ทีนี้มันมีขิงมหากการกับยายไง ค่ะ มันมียมมันมีแรงมาจากไหนไม่รู้ปักทีนี้ยายว่าไม่กายแล้วยุกเลย ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับยาย หมอเขาว่ายายเขาก็วิ่งมาเขากลัวยายยมนะคือเกียงยายว่ายายไม่ยมยายไม่เป็นอะไรแล้วก็ว่ามืออะไรมันเหี่ยวหมดเพราะว่าไอ้หมอนขี้ใหญ่อวกใหญ่ จ้ะทั้งปากทั้งตูดเลยไหลหมดเลย ไหล คิดว่าไม่รอดเนาะยายนะรอดปาฏิหาริย์ ไปหา โอ้หลวงปู่ช่วย ไม่ได้ทำอะไรก็ จ้ะหลวงปู่ช่วยแน่นอน ค่ะปา
ฏิหาริย์เกิดขึ้นกับยายนะคะ อันนี้เขามีอะไรคะยาย ใครเขามาทำเอาผ้าขาวเค้กแล้วก็เอาใบกองมาก็มาเย็บเค้กแล้วก็เอาแม่ไงเอาอยู่ปากกาที่เขาเรียกว่ากอกพุกไงกอกพุกก้งไม่ใช่กอกพุกอันนั้นจ้าเอามาเสียบ พี่ ซ้า เขา ย5ขวา8จ้าพี่เขาไม่ใช่คนบ้านนี้ยายจ้า ไม่ใช่เมืองกลางเนาะ ก็เป็นคนอยู่ตำบลจารพัฒน์ท่านก็เคยไปเยี่ยมวัดที่นู่น นี่ข้องเอาอันนี้กั้งอะโมคำจบข้องได้ยัง ยายท่องได้จบไหมคะ โอ้ ชิวๆนะยาย ถ้าเขาให้ไม่ยากบอก โอ้ ไปเกลียวกันเลย จ้าง ะโมโพคือโกมหาคุโงมคือโกมหายาโพอาหารกุเชนี้คือยาโพนี่รักกระรังผู้ขังกว่าคือขมังกว่าคือขังขังกว่าคืออากาองหวงกามปังโงอีกที่ประโชงะโมคือแค่ยะอีกชวาสุคือมหาบังกางกังกว่าคือเมย์เงใบของกลาง จ้าสาธุนะคะคุณยาย เขาให้คือว่าง่ายกับเขาไม่ให้ว่าไม่ได้ จ้าใช่เนาะยายเนาะยายเรียนจบปไหนคะ โอ้ยไม่ได้จบปากอะไรหรอกความจริงมันจบ โอ้แต่ยายท่องได้ เขียนหนังสือได้ไหมคะยายไม่ได้แต่ยายใส่ความจำ เครื่องไม่เคยได้ แต่ใส่ความจำเนาะ ตีเป็น9แล้วด้วยนะ 9เลย ก้าวอะไร เป็น9 ก้าวอะไรยายดูให้แม่นๆนะหนูจะได้มีโชคกลับไปด้วย จ้ะจะได้มีโชคกับยายเนาะเพราะว่ายายก็อ่า ยายไม่ได้ต่างถิ่นเนาะยายต้องได้ จ้ะใช่ค่ะ อ้าวก็มีแต่คนมาหนูยายมาจากกุศล ยายต้องดูให้แม่นมันขึ้นมาแล้วยายต้อง ลูก ดู ตาเด้อสมอนุญาตหน่วยจีเกิดบนกระกรึกก็สมบำเพ็ญบารมีลูกเอาเด้อลูกตาเยี่ยมตาเต เมื่อเคยจับคนใจ โอ้โอ้อานวลเปรียคุณดอจีมจ้ากระน้องกลุนเมียนกำตุกนากลุนขยมกำจากำนาคนลุกมากเลย โอ้กูสังเวชอาตุระปีกรูปเดียงกายกระเมงจางพ้องเตียงลายประเทงเบกเลยวิลงวิองโออารังเอ่ยเปรียคุณสมสมาระไดโอ้ยรู้อามปีไปกะน้องโลไกไปนาเปรียเตรังปรำใบเมินเฮ้ยบุญเปื่อนเจริญจุยอาสาเปรียกรูอุปปาชาโอ้ยอาสาคลุนขยมบางสาธุอุกาสะอมะพันเต ค่ะเมื่อ
พี่คุณยายก็ร้องอานนท์ไหมคะคุณยาย อานนท์เมื่อกี้ อานนท์เนาะคุณยายร้องอานนท์นะคะแอดมินีก็ยังไม่เข้าใจหรอกนะคะว่า พระอานนท์พระ อ๋อ อานน ร้อง ท์ คือเหมือนแหล่เนาะยายเนาะ จากไรพัฒนาเขาก็ก่อนที่พวกยายไปก็เอาคันไปมี2-3ที่เป็นหัวหน้าที่สวดได้ ขึ้นไปบนมรดกก็ไปสว มน ด ดกจ้ะ มรดกหลวงปู่เนาะ ค่ะ ใครก็ ที่วัดไพร เห็นแล้วมันก็สวรรค์นะ จ้า